สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Listening Hub วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสั้นแบบช้าๆ เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกการฟังภาษาไทยกันอีกเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้เรามากับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่านกขุนทองของคุณตา โดยเราจะเล่าแบบช้าๆและชัดเจนค่ะ บทเรียนนี้เหมาะสำหรับผู้เรียนระดับ Upper Beginner ไปจนถึง Pre-Intermediate และเมื่อคุณดูจนจบคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่มากกว่า 60 คำ พร้อมเกร็ดความรู้เรื่องการใช้ภาษาไทยในชีวิตจริงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ You're listening to Thai Listening Hub, your home for real Thai listening. ในชนบทที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่ง ชื่อว่า ตาบุญมี ตาบุญมี อาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็ก เพียงลำพัง ลูกๆของเขาแยกย้ายกันไปทำงานในเมืองหมดแล้ว ทุกวันตาบุญมีจะตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อออกมารดน้ำต้นไม้ ในสวนหลังบ้าน ในสวนของตาบุญมี มีต้นกล้วย ต้นมะละกอ ต้นชมพู่และผักสวนครัวอีกมากมาย ตาบุญมีชอบใช้เวลาอยู่ในสวน การดูแลต้นไม้ทำให้เขาไม่เหงา นอกจากต้นไม้แล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ตาบุญมีไม่เหงา นั่นคือนกขุนทอง ชื่อทองดี ที่ตาบุญมีเลี้ยงเอาไว้ ทองดีเป็นนกที่ฉลาดมาก และพูดเก่งมากด้วย ทุกเช้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ทองดีจะร้องเสียงใสว่า สวัสดีจ้า เช้าแล้ว เวลาตาบุญมีเอาผลไม้มาให้กิน มันก็จะร้องว่า กินข้าว กินข้าว พอตอนค่ำเมื่อฟ้าเริ่มมืด มันก็จะร้องว่าค่ำแล้วเข้านอน เสียงของทองดีทำให้บ้านเงียบๆของตาบุญมี ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก วันหนึ่งในช่วงวันหยุด หลานสาวของตาบุญมี ชื่อน้ำหวาน มาเที่ยว
ที่บ้าน เธอจะอยู่ที่นี่3 วัน น้ำหวานชอบเล่นกับคุณตามาก แต่ตาบุญมีก็กลัวว่าหลานจะเบื่อ เพราะในชนบทไม่มีของเล่นมากนัก ตาบุญมีจึงบอกน้ำหวานว่า ให้ลองไปเล่นกับทองดี น้ำหวานเพิ่งเคยเจอทองดี เป็นครั้งแรก ทันทีที่เห็นเธอ ทองดีก็ร้องเสียงดังว่า สวัสดีจ้า น้ำหวานตกใจมาก นกตัวนี้พูดได้หรือนี่ ไม่นานน้ำหวานก็ได้รู้ว่า ทองดีพูดได้ทั้งหมด5 คำ คือ สวัสดีจ้า เช้าแล้ว กินข้าว ค่ำแล้ว และเข้านอน น้ำหวานรู้สึกว่ามันเก่งมาก ตอนนี้น้ำหวานคิดอะไรสนุกขึ้นมาได้ เธออยากลองสอนคำใหม่ให้ทองดี เธอพูดบางอย่างกับทองดี ทองดีได้ยินคำใหม่ ก็เอียงหัวอย่างสงสัย แต่น้ำหวานก็พูดคำใหม่อีกครั้ง เธอพูดซ้ำไปซ้ำมา ตลอด3 วัน น้ำหวานพยายามสอนทองดี พูดคำใหม่ให้ได้ ตาบุญมีเห็นหลานสาวเล่นกับทองดี ทั้งวัน โดยไม่เบื่อ ก็รู้สึกสบายใจ ไม่นานน้ำหวานก็ต้องกลับบ้าน พ่อแม่ของน้ำหวานมารับเธอด้วยตัวเอง พวกเขากินข้าวเย็นด้วยกันพร้อมหน้าอย่างอบอุ่น เมื่อถึงเวลากลับ ตาบุญมีออกมาส่งที่หน้าบ้าน หลังจากรถค่อยๆ
ขับออกไป ตาบุญมี ก็เดินกลับเข้าบ้าน บ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ตามปกติแล้ว พอถึงเวลาค่ำทองดีต้องพูดว่าค่ำแล้วเข้านอน แต่คืนนั้น ทองดีกลับพูดเสียงดังว่า น้ำหวานรักตา ตาบุญมีหยุดเดินทันที เขาหันไปมองทองดี ทองดีก็พูดอีกครั้งว่า น้ำหวานรักตา ในตอนนั้นเอง ตาบุญมี ก็เข้าใจทันทีว่า นี่คงเป็นประโยคที่น้ำหวานสอนทองดี น้ำหวานรักตา ตาบุญมียิ้ม น้ำตาหยดเล็กๆซึมออกมาจากหางตาของชายชรา ถึงแม้บ้านจะเงียบลง เพราะลูกหลานกลับไปแล้ว แต่คำพูดแสนอบอุ่น ยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้ และทำให้หัวใจของชายชรา พองโตเหลือเกิน จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องนกขุนทองของคุณตา เป็นยังไงกันบ้างคะ เรามาดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันค่ะ ชนบท เงียบสงบ ชายชรา ตา อาศัย บ้านไม้ ลำพัง ลูก เมือง ตื่น เช้า รดน้ำ ต้นไม้ สวน หลังบ้าน กล้วย มะละกอ ชมพู่ผักสวนครัว มากมาย ดูแล เหงา นกขุนทอง เลี้ยง ฉลาด พูด พระอาทิตย์ ร้อง ใส กิน ผลไม้ มืด ค่ำ นอน ชีวิตชีวา วันหยุด หลานสาว เที่ยว เล่น เบื่อ ของเล่น ครั้งแรก ตกใจ เก่ง สนุก สอน ได้ยิน เอียง หัว สงสัย ซ้ำ พยายาม สบายใจ รับ อบ
อุ่น ส่ง ยิ้ม น้ำตา รัก พองโต สำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การใช้คำว่า ตา เพื่อเรียกแทนคนจากเรื่องนี้กันค่ะ ในภาษาไทยคำว่าตา มีหลายความหมายมากค่ะ เช่น ตาที่เป็นอวัยวะรับภาพ หรือตาที่หมายถึงลำดับหรือรอบ แต่ในเรื่องนี้เรามีคำว่าตาที่เอาไว้ใช้เพื่อเรียกแทนคน และยังใช้แตกต่างกันอีกด้วยค่ะ เรามาดูอย่างแรกกันค่ะ อย่างแรกคือการใช้เพื่อเรียกญาติผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อของแม่ ในภาษาไทยจะแยกคำเรียก grandparents ตามฝั่งของพ่อและแม่ค่ะ ถ้าเป็นพ่อของพ่อ เราจะเรียกว่าปู่ แต่ถ้าเป็นพ่อของแม่ เราจะเรียกว่าตา และไม่ใช่แค่นั้น ถ้าเป็นแม่ของพ่อ เราจะเรียกว่าย่า แต่ถ้าเป็นแม่ของแม่ เราจะเรียกว่ายาย ซึ่งการเรียกนี้ในบางท้องถิ่นอาจมีการเรียกที่ต่างกันออกไป แต่ภาษากลางที่เป็นทางการและทั่วไปจะใช้วิธีเรียกแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันที่คำว่าตา ที่ใช้เพื่อเรียกชายสูงอายุค่ะ ในภาษาไทยเมื่อเราต้องการเรียกผู้ชายสูงอายุที่เรารู้จักแบบเป็นกันเอง และให้ฟังดูนุ่มนวลมากขึ้น มักใช้คำว่าตา ต่อด้วยชื่อจริงหรือชื่อเล่นค่ะ อย่างในเรื่องนี้ คุณตามีชื่อจริงว่า บุญมี ชาวบ้านหรือคนใกล้ชิดที่รู้จักกัน ก็สามารถเรียกว่า ตาบุญมีได้ ยกตัวอย่างเช่น ไปไหนจ๊ะตาบุญมี หวังว่าบทเรียนในวันนี้ทุกคนจะได้ลองนำไปใช้กันดูในอนาคตนะคะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Thai Listening Hub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปฝึกฝนภาษาไทยจากพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ